ที่ทางเทรนถวายที่จะให้เข้มข้นขึ้นมาตรการใช่ไหมก็เราก็มีทั่วไปอยู่แล้วนะแล้วก็ตอนนี้เราก็มีมันเยอะนะมันอะไรมาตรสรุปข้างหลังเลยนะตอนนี้มาตรการเร่งด่วนของเราก็คือหนึ่งเราให้นักศึกษาออกภายนอกวิทยาเขต 15.3 เลิกเรียน 15.30 แล้วก็ออกภายใน 17.30 อะไรนะครับให้นักศึกษาก็คือหยุดการเรียนการสอนเนี่ยหมดเวลา 15.30 น.แล้วก็ให้นักศึกษาออกภายใน 5:30 ปิดอาคารเรียนอาคารโรงอาหารอะไรต่างๆ 16 นาฬิกาก็ให้อาจารย์ที่สอนชั่วโมงสุดท้ายเนี่ยให้ดูแลส่งนักศึกษาออกจากวิทยาเขตอันนี้มาตรการแบบเร่งด่วนนะแล้วก็มอบหมายให้นักสาขาดูแลในช่วงเลิกเรียนหลังเรียนทุกวันนะครับอันนี้มาตรการที่เราเริ่มแบบเร่งด่วนขึ้นมานะครับมีปลาว่างคนเดียวว่าจะทำถึงขอสากินเจน้ำเปล่าเนี่ยจะไปแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่เทคนิคปทุมวันนะครับจะมีการกล่าวคำว่าเสียใจนะครับแล้วก็ท่านจะสักการะพระวิษณุกรรมที่หน้าสถาบันแล้วช่วงบ่ายโมงที่เทรนถวายก็จะไปทำเหมือนกันที่เทคนิคกรุงเทพบ่ายโมงประมาณบ่ายโมงที่เทคนิคกรุงเทพเบื้องต้นก็ทางเทรนถวายก็จะมีมาตรการที่คุยอยู่เมื่อกี้คือมาตรการในการดูแลนักศึกษาเขาส่วนผลกระทบที่ระหว่างเทรนถวายกับปทุมวันพรุ่งนี้ก็จะมีอาจารย์กับศิษย์เก่านะครับไปที่ทั้งสองสถาบันไปแสดงความเสียใจไปกล่าวความเสียใจแล้วก็ไปสักการะพระวิษณุทั้งสามสถาบันเนี่ยก็คือเคารพพระวิษณุเหมือนกันช่างแต่ก็ตีกันแต่นี่ก็คือจุดเริ่มต้นนะครับจุดเริ่มต้นจะได้เห็นว่าที่ผ่านมาเนี่ยก็ขอโหสิกรรมกันมันจะตีกันมาแต่ชาติไหนก็ไม่รู้นะที่ตีกันไปตีกันมาต่างฝ่ายต่างโทษอีกฝ่ายหนึ่งเริ่มก่อนอุเทนก็บอกปทุมวันเริ่มก่อนปทุมวันก็บอกอุเทนเริ่มก่อนสุดท้ายไม่รู้ใครเริ่มก่อนพรุ่งนี้ก็คือยุติที่ผ่านมาก็อโหสิกรรมแล้วก็ต่อไปนี้เราก็จะเท่าที่รู้คือทั้งสองสถาบันอุเทนกับปทุมวันผู้บริหารจะคุยกันทำ MOU ทำข้อตกลงร่วมกันแต่ MOU อาจจะไม่ทำพรุ่งนี้มันต้องหารือกันสักพักหนึ่งก่อนให้ท่านเขายุติแล้วก็ยุติตรงนี้เนี่ยจะคุยเฉพาะอาจารย์กับศิษย์เก่าไม่ได้ต้องให้ศิษย์ปัจจุบันเห็นด้วยมีความเห็นยินยอมพร้อมใจกันด้วยไม่ใช่ว่าเหมือนกับบอลแพ้คนไม่แพ้อาจารย์เซ็นไปแต่ลูกศิษย์ไม่เกี่ยวก็ยังตีอยู่เหมือนเดิมจะมีตัวแทนหรือเปล่าครับเป็นตัวแทนของศิษย์ปัจจุบันนะครับอันนั้นสเต็ปต่อไปสเต็ปแรกคือที่อาจารย์อุเทนถวายมาวันนี้คือเขารู้สึกว่าเหมือนกับเราเป็นพ่อแม่ลูกศิษย์เป็นลูกไปทำผิดไปฆ่าเขาตายพ่อแม่ก็ควรแสดงความรับผิดชอบนั่นคือสิ่งที่เขาทำแต่ในอนาคตเนี่ยลูกศิษย์นั่นคืออนาคตเราคิดต้องคาดว่าแค่ลูกศิษย์เชื่อฟังพ่อแม่นั่นก็เป็นการทำความดีแล้วอันนั้นคืออนาคตแต่วันนี้พ่อแม่ในฐานะที่ปกครองดูแลลูกไม่ดีเขาก็จะแสดงความรับผิดชอบก่อนใช่ต้องแล้วสเต็ปสองก็คือเราให้ลูกเขาเนี่ยไปเคลียร์กันนะใช่แล้วในเรื่องใหม่ก็เรื่องเก่าที่เคยคุยกันนั่นแหละก็คือปล่อยตามแต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันก็ปล่อยปละละเลยอาจารย์ไม่ได้ลงมากำชับกฎดูแลลูกศิษย์เท่าที่ควรเลิกเลยแล้วก็ปล่อยให้เขาทำกิจกรรมถึง3 ทุ่ม4 ทุ่มน้องผู้หญิงจะไม่ตายถ้าเขาเลิกเรียนแล้วกลับบ้านก่อนโรงเรียนครับถูกไหมเพราะช่วงบ่าย3 ถึง 6 ถึงมาทุ่มนึงเนี่ยจะมีตำรวจจราจรที่แยกมีทหารมีตำรวจสายตรวจคนอยู่ตรงนั้นมันไม่มีเหตุหรอกแต่ถ้ามันเกินเวลาไปแล้วเนี่ยเกินเวลาแล้วพอกลางคืนมืดกล้องวงจรปิดฝนตกมันก็ภาพ
ไม่เห็นไม่ชัดอีก แต่ที่อุเทนไปยิงเขาตายมันเกิดตอน5 โมงเย็นรอดไหมล่ะมันก็ไม่รอด แต่น้องอุเทนโดนยิงเราไปจับไม่ได้ มันความยากง่ายแต่ละเคสไม่เหมือนกัน ครับ มันก็มีความยากอยู่ในตัวมันเอง1มืด2ฝนตก กล้องวงจรปิดเห็นไม่ชัด มันก็ไม่ชัดแล้วถนนเปียกพอถนนเปียกพวกแสงไฟหน้ารถมันก็สะท้อนกล้องภาพมันในมัวเลย อืม แต่ถามว่าตำรวจก็ยังแกะรอยอยู่นะเพียงแต่จะดูกล้องย้อนหลัง7 วัน15 วัน 1 เดือน ดูว่าใครที่เป็นผู้ต้องสงสัยบ้างก็ตามอยู่ ครับ มันก็คืบหน้าอย่างช้าๆล่ะ แต่ไม่ใช่ถึงว่าเรายากก็เลยไม่ทำไม่ใช่ทำอยู่ แต่ว่ามันคืบหน้าช้า อืม คืบหน้าไม่ช้านะพรุ่งนี้ฝากประชาสัมพันธ์หน่อยดิให้มาทำข่าวนี้ที่หน้าปทุมวัน10 โมงเช้าฝากหน่อยฝากประชาสัมพันธ์หน่อย10 ครับ โมงเช้า ได้ครับท่านครับได้ครับ เราก็อยากได้ภาพว่าเขาแสดงความรู้สึกเสียใจนะครับ กับ ได้ครับ ที่เกิดขึ้น เขาคงไม่ห้ามสื่อเข้าไป ไม่ห้ามเพราะเตรียมต้อนรับอยู่แล้วเพราะกิจกรรมพรุ่งนี้เนี่ยจะไม่มีผลอะไรถ้าไม่มีสื่อ ครับ ยังไงก็ต้องมีสื่อ ที่ ครับ วันใช่ไหม ที่ปทุมวัน10 โมงเช้า ครับ นะครับ โอเคครับท่านผมกลับ ขอโทษด้วยที่ทำให้รอนาน ขอบคุณครับ ก็ยังไม่ยุตินะข้างบน ครับ